สวัสดีครับผมเป็นซินโดนครับเย้ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการเล่นท่อนโซโล่เอาโทนะครับเพลง I'm Sorry สีดาของวง The Loop นะครับเพลงนี้อยู่ในคีย์ C ครับเดี๋ยวตามไปดูกันเลยประมาณนี้โน้ตจะเล่นซ้ำไปซ้ำมานะครับตอนแรกเล่นสาย3ช่องที่12สไลด์ไป14ครับนะครับต่อมาสาย1สาย1ช่องที่15สไลด์ไป17นะครับอาจจะเป็นแล้วก็มาสาย2 15ไป17นะครับแล้วก็15แล้วก็สไลด์ไป17นะครับจะเป็นอย่างนี้ละแล้วก็กลับมา15แล้วก็13แล้วก็17นะครับเอ้ย13แล้วก็15ครับอาจจะเป็นเอาใหม่นะครับทั้งชุดประมาณนี้แล้วก็มาสาย1นะครับช่อง15 17เหมือนเดิมนะครับเป็นเมโลดี้เมื่อกี้เลยแล้วก็มาจบที่13อันนี้คือจบ1ชุดนะครับเดี๋ยวลองดูใหม่ช้าๆนะครับแล้วก็กลับมาบนอันสาย3ใหม่ครับเนี่ยจะซ้ำไปซ้ำมาประมาณอีกอย่างนี้ตลอดนะฮะเล่นอย่างนี้ประมาณ3ชุดฮะและชุดสุดท้ายเนี่ยเป็นการดันสาย3ที่ช่อง12ดัน1เสียงครับแล้วก็จบที่12เดี๋ยวผมลองเล่นช้าๆนะฮะตั้งแต่แรกให้ดูแล้วกันนะฮะประมาณนี้ครับจะประมาณนี้นะครับน่าจะเป็นแนวทางแล้วกันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ